Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาลองแกะกล่องแนวคิดสำคัญจากหนังสือเล่มหนึ่งครับ I Will Teach You to Be Rich ของ Ramit Sethi กัน สวัสดีค่ะใช่เลยค่ะหนังสือเล่มนี้แบบว่าเป็นที่พูดถึงเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเสนอวิธีสร้างความมั่งคั่งที่มันจับต้องได้จริงไม่ซับซ้อนเท่าไหร่เน้นการลงมือทำจริงแล้วก็เรื่องการสร้างระบบอัตโนมัติทางการเงินซึ่งอันนี้ล่ะค่ะที่อาจจะต่างจากตำราการเงินหลายๆเล่มหน่อยครับน่าสนใจมากงั้นเป้าหมายวันนี้ของเราก็คือสกัดเอาเฉพาะเนื้อหาเน้นๆเลยที่แบบเอาไว้ปรับใช้ได้จริงลองมาดูกันเลยครับว่ามีอะไรเด็ดๆบ้างจุดเริ่มต้นที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคือปรัชญาหลักของหนังสือเล่มนี้เลยที่เขาบอกว่าการรวยขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนหรือแบบต้องมานั่งนับเงินทุกบาททุกสตางค์อะไรขนาดนั้นแต่เป็นการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆให้ถูกจุดมากกว่าจริงไหมครับใช่เลยค่ะถูกอ้องเลยเขามีคำเรียกเฉพาะด้วยนะว่า big wins คือเขาบอกให้เราโฟกัสไปที่เรื่องใหญ่ๆที่มันส่งผลกระทบเยอะๆไปเลยค่ะอย่างเช่นจัดการหนี้บัตรเครดิตให้เรียบร้อยลดค่าธรรมเนียมธนาคารที่ไม่จำเป็นออกไปหรือว่าเริ่มลงทุนอย่างสม่ำเสมออะไรแบบนี้แล้วก็เลิกกังวลเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างค่ากาแฟแก้วละ100อะไรแบบนั้นไปได้เลยหัวใจสำคัญจริงๆคือการสร้างระบบให้เงินมันทำงานให้เราแบบอัตโนมัติไปเลยค่ะอ๋อครับฟังดูเหมือนการเปลี่ยนมุมมองเลยนะเนี่ยคือแทนที่จะต้องมานั่งเขียมทุกอย่างก็หันไปจัดการเรื่องใหญ่ๆให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนใช่ค่ะประมาณนั้นเลยพอพูดถึงเรื่องใหญ่บัตรเครดิตนี่น่าจะเป็นเครื่องมือแรกๆเลยนะที่หลายคนนึกถึงในหนังสือเล่มนี้เขามีคำแนะนำเรื่องนี้ยังไงบ้างครับเรื่องบัตรเครดิตนี่เขาเน้นย้ำมากๆเลยค่ะว่าข้อแรกและสำคัญที่สุดเลยนะคือจ่ายเต็มจำนวนทุกเดือนอันนี้สำคัญมากเพื่อเลี่ยงดอกเบี้ยแพงๆที่เราอาจจะเคยได้ยินว่า APR นะคะหรือ Annual Percentage Rate ซึ่งมันก็คืออัตราดอกเบี้ยจริงๆต่อปีรวมพวกค่าธรรมเนียมต่างๆแล้วมันสูงมากนะนอกจากนี้ก็ควรจะเลือกบัตรที่ให้สิทธิประโยชน์ที่มันคุ้มค่ากับเราที่สุดและที่น่าสนใจมากๆเลยคือเขาบอกว่าให้เรากล้าที่จะเจรจาต่อรองด้วยค่ะแบบว่าโทรไปขอลดหรือขอยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปีหรือแม้กระทั่งขอลด APR ได้ด้วยนะถ้าประวัติเราดีโหเรื่องเจรจาค่าธรรมเนียมนี่คนไทยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ครับมันทำได้จริงเหรอครับทำได้จริงค่ะในหนังสือเขามีตัวอย่างบทสนทนาให้ดูเลยนะหลายๆครั้งถ้าเราเป็นลูกค้าชั้นดีประวัติดีจ่ายตรงตลอดธนาคารเขาก็อาจจะยอมให้นะคะเพราะฉะนั้นการรักษาคะแนนเครดิตหรือเครดิตสกอร์ให้ดีมากๆเนี่ยมันจึงสำคัญไงคะเพราะมันเหมือนเป็นเกรดทางการเงินของเราเลยมีผลต่อดอกเบี้ยเงินกู้ก้อนใหญ่ๆในอนาคตอย่างบ้านหรือรถยนต์ด้วยค่ะอ๋อเข้าใจแล้วครับแสดงว่าเรื่องบัตรเครดิตนี่ถ้าจัดการดีๆก็เป็นบิ๊กวินอย่างหนึ่งเลยสินะครับต่อมาเรื่องธนาคารล่ะครับมีมุมมองอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมครับมีค่ะหนังสือเขาชี้ให้เห็นว่าพวกค่าธรรมเนียมจุกจิกต่างๆโดยเฉพาะค่าธรรมเนียมโอเวอร์ดราฟต์อะค่ะหรือการเบิกเงินเกินบัญชีเนี่ยบางทีมันกัดกินเงินเราไปมากกว่าส่วนต่างดอกเบี้ยเงินฝากเล็กๆน้อยๆเสียอีกนะคะเขาเลยแนะนำให้เราลองมองหาบัญชีที่มันไม่มีค่าธรรมเนียมแล้วก็ไม่มีขั้นต่ำซึ่งเดี๋ยวนี้พวกธนาคารออนไลน์หลายๆแห่งมักจะให้ข้อเสนอที่ดีกว่าทั้งเรื่องดอกเบี้ยแล้วก็ค่าธรรมเนียมก็เพราะว่าต้นทุนการดำเนินงานเขาต่ำกว่าธนาคารที่มีสาขาเยอะๆนะคะครับก็น่าสนใจดีนะเดี๋ยวนี้ธนาคารออนไลน์ก็มีเยอะขึ้นด้วยโอเคนอกจากการจัดการหนี้สินการเลือกธนาคารที่ใช่แล้วเนี่ยก้าวต่อไปที่สำคัญมากๆเลยก็คือการทำให้เงินมันงอกเงยขึ้นมาหรือการลงทุนซึ่งอันนี้แหละที่หลายคนอาจจะมองว่ามันดูน่ากลัวดูซับซ้อนหนังสือเล่มนี้เขาทำให้มันง่ายขึ้นยังไงครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะ
คือการเริ่มต้นค่ะไม่ต้องรอให้มีเงินเยอะหรือว่าต้องรู้ทุกเรื่องไปซะก่อนเริ่มน้อยๆก่อนก็ได้ค่ะสำหรับคนทำงานประจำถ้าบริษัทมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ Provident Fund ที่นายจ้างช่วยสมทบให้นะคะอันนี้ถือเป็น Big Win ที่แบบไม่ควรพลาดเลยจริงๆในหนังสือเขาจะพูดถึงเครื่องมือของทางอเมริกาอย่าง 401k หรือ Roth IRA ซึ่งก็เป็นคอนเซปต์คล้ายๆกันคือช่วยเรื่องการออมระยะยาวแล้วก็ได้ประโยชน์ทางภาษีด้วยค่ะนอกจากนั้นการลงทุนในกองทุนรวมง่ายๆอย่างเช่น Index Fund หรือกองทุนดัชนีที่ลงทุนตามตลาดหุ้นโดยรวมไปเลยมันช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดีแล้วก็ค่าธรรมเนียมมักจะต่ำกว่ากองทุนแบบอื่นหรือจะเป็นพวก Life Cycle Fund ที่ปรับสัดส่วนการลงทุนให้ตามอายุเราก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคือตั้งค่าลงทุนแบบอัตโนมัติทุกเดือนไปเลยค่ะตัดบัญชีไปเลยเยี่ยมเลยครับคือเน้นเริ่มเร็วเริ่มง่ายแล้วก็ทำให้มันเป็นอัตโนมัติไปเลยไม่ต้องมานั่งคิดเยอะทุกเดือนใช่ค่ะ Conscious Spending Plan หรือแผนการใช้จ่ายอย่างมีสติมันเป็นยังไงเหรอครับอ๋อค่ะ Conscious Spending Plan เนี่ยหลักการคือวางแผนจัดสรรเงินล่วงหน้าค่ะคือกำหนดไปเลยว่าพอเงินเดือนเข้ามาปุ๊บจะแบ่งไปจ่ายค่าใช้จ่ายคงที่เท่าไหร่เช่นค่าเช่าบ้านค่าผ่อนรถอะไรพวกนี้แล้วจะแบ่งไปลงทุนเท่าไหร่แบ่งไปออมสำหรับเป้าหมายอื่นๆเท่าไหร่พอเราหักส่วนที่ต้องเก็บต้องจ่ายต้องลงทุนออกไปหมดแล้วเนี่ยเงินส่วนที่เหลือก็คือส่วนที่เราเอาไปใช้จ่ายกับสิ่งที่เรารักหรือให้ความสุขกับตัวเองได้อย่างเต็มที่เลยค่ะใช้ไปเลยโดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรทั้งนั้นเขาเน้นว่าให้ตั้งค่าโอนเงินไปลงทุนหรือไปออมแบบอัตโนมัติก่อนเลยแล้วเงินที่เหลือค่อยเอามาใช้จ่ายค่ะโหชอบคอนเซปต์นี้จังเลยครับคือให้ความสำคัญกับอนาคตก่อนจัดการส่วนนั้นให้เรียบร้อยแล้วปัจจุบันก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ต้องมานั่งจดทุกบาททุกสตางค์เครียดๆเนาะใช่เลยค่ะมันปลดล็อกความรู้สึกผิดไปได้เยอะเลยงั้นสรุปได้ว่าแก่นสำคัญจาก I will teach you to be rich เนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างระบบอัตโนมัติให้การเงินเรามันเดินหน้าไปเองได้การโฟกัสที่ big wins หรือจุดคานงัดสำคัญที่ส่งผลเยอะๆและการใช้จ่ายอย่างมีสติหรือ conscious spending เพื่อให้เราบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้โดยที่ไม่ต้องอดทนฝืนใจตัวเองจนเกินไปนักถูกต้องเลยค่ะถ้าหากว่าแนวคิดเหล่านี้มันจุดประกายความสนใจของผู้ฟังนะคะหรือว่าอยากจะได้แผนปฏิบัติ6สัปดาห์แบบละเอียดเลยหรืออยากเห็นตัวอย่างบทสนทนาสำหรับไปเจรจาเรื่องต่างๆรวมถึงกลยุทธ์อื่นๆที่มันเชิงลึกกว่านี้การลองหาหนังสือ I will teach you to be rich ฉบับเต็มมาอ่านก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผู้เขียนโดยตรงด้วยนะคะครับผมแล้วผู้ฟังล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับแนวทางเหล่านี้บ้างหรือมีใครเคยลองเอาไปปรับใช้แล้วบ้างครับได้ผลเป็นยังไงมาแบ่งปันประสบการณ์กันได้นะครับในคอมเมนต์หรือช่องทางต่างๆของเราค่ะข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นะคะก็คือการจัดการการเงินที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการบีบรัดตัวเองหรืออดออมทุกอย่างจนไม่มีความสุขนะแต่มันคือการสร้างระบบที่ใช่ที่เหมาะกับเราที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายได้ในระยะยาวโดยที่ชีวิตปัจจุบันของเราก็ยังมีความหมายยังมีความสุขได้การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอต่างหากค่ะคือกุญแจสำคัญที่สุดแม้ว่าจะเริ่มจากก้าวเล็กๆก็ตามแต่มันจะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้ในระยะยาวแน่นอนค่ะครับเป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยครับวันนี้เราสองคนก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณหากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรักแล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ